ย้อนกลับไปถึงอดีตอันยาวนานว่าท่านพระจันทนะเถระได้สร้างสมบุญบารมีมาแต่ภพนั้นๆในกัปที่ 31 ก่อนภัทรกัปในช่วงเวลาที่โลกว่างจากพระพุทธศาสนาท่านได้เกิดเป็นรุกขเทวดาอาศัยอยู่แถบภูเขาหิมวันมีภูเขาชื่ออัจจละและที่ซอกเขานั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามสุทัศนะประทับอยู่เมื่อได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าจิตของท่านก็เกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่งจึงนำดอกอัญชันเขียวที่มีอยู่เข้าไปถวายบูชาด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์การกระทำเพียงเล็กน้อยในวันนั้นกลับกลายเป็นบุญใหญ่ส่งผลให้ท่านเวียนว่ายอยู่แต่ในสุคติครั้นมาถึงสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านได้มาเกิดในตระกูลมั่งคั่งแห่งกรุงสาวัตถีมีนามว่าจันทนะเติบโตขึ้นก็ครองเรือนตามวิถีของชาวบ้านทั่วไปจนวันหนึ่งได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้าและบรรลุเป็นพระโสดาบันต่อมาท่านมีบุตรคนหนึ่งแต่ภายหลังเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตคฤหัสถ์จึงละบ้านเรือนออกบวชศึกษาวิปัสสนากรรมฐานอยู่ตามป่าคราวหนึ่งท่านเดินทางกลับมายังกรุงสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระศาสดาและพักอยู่บริเวณป่าช้าฝ่ายภรรยาเก่าเมื่อทราบข่าวว่าท่านกลับมาก็คิดจะเกลี้ยกล่อมให้ศึกจึงแต่งกายอย่างงดงามพาบุตรและบริวารจำนวนมากไปหาท่านหวังใช้เสน่ห์และความผูกพันในครอบครัวดึงใจให้กลับคืนสู่เพศคฤหัสถ์แต่เมื่อพระเถระมองเห็นนางแต่ไกลท่านกลับระลึกขึ้นได้ว่าบัดนี้ตนไม่ควรตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสอีกแล้วท่านจึงเร่งเจริญวิปัสสนาตามแนวทางที่เคยปฏิบัติมาจนในที่สุดก็บรรลุอภิญญา 6สำเร็จเป็นพระอรหัตผลในขณะนั้นเองหลังจากบรรลุธรรมแล้วพระเถระได้แสดงธรรมโปรดภรรยาเก่าให้นางตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัยและศีลก่อนที่ท่านจะจากไปยังสถานที่สงบตามเดิมต่อมาภิกษุสหายสังเกตเห็นว่าท่านมีอินทรีย์ผ่องใสผิดจากเดิมจึงถามว่าท่านคงบรรลุธรรมชั้นสูงแล้วใช่ไหมหรือพระจันทนะเถระจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดพร้อมกล่าวคาถาพยากรณ์พระอรหัตผลของตนท่านกล่าวว่าเมื่อเห็นภรรยาเก่าผู้ประดับกายด้วยทองคำห้อมล้อมด้วยหมู่ทาสีและอุ้มบุตรเดินเข้ามาหาภาพนั้นเปรียบเหมือนบ่วงของมัจจุราชที่มาดักจิตของตนแต่ในขณะเดียวกันการพิจารณาโดยแยบคายก็เกิดขึ้นในใจท่านเห็นชัดว่าแม้สมบัติความงามหรือความสุขทางโลกสุดท้ายก็ไม่หนีพ้นความแก่ความเจ็บและความตายทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงไม่มั่นคงและไม่น่าไว้วางใจเมื่อเห็นโทษของสังขารเช่นนั้นความเบื่อหน่ายจึงเกิดขึ้นอย่างมั่นคงและในที่สุดจิตก็หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงจากนั้นท่านจึงประกาศด้วยความสงบว่าบัดนี้ตนได้บรรลุวิชชา 3แล้วและได้ทำกิจในพระพุทธศาสนาสำเร็จสมบูรณ์แล้ว